อย่างคันนี้นี่ก็รวมยอดฝีมือก็หลายเรื่องหลายคนหลายคันแล้วก็มาช่วยกันทำปรับนู่นนิดปรับนี่หน่อยไล่สเกลนู้นสเกลนี้ตอนคุยกับพี่เจ้าของครั้งแรกเลยเราเจาะตรงนี้ทำประตูแต่ผมมองว่าพอเจาะแล้วเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันทำลายบรรยากาศของความเป็นไทวันมันไปเพราะพอเจาะประตูรถบ้านปุ๊บมันจะดูแบบเหมือนไม่เข้าผมก็แนะนำว่าโอเคงั้นเราไม่เจาะเรามาทำกันแบบนี้ดีกว่าที่ผมบอกว่า5ที่นอนเนี่ยมันคืออย่างนี้เป็นลิฟต์เบด กดลงมาเนี่ยตรงเนี้ยผู้ใหญ่ก็ปีนไปนอนได้เพราะมันคือไซส์เดียวข้างหลังคุณเต้สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นแฟนรถบรรทุกครับผมเต้คลาสสิกคาร์คาราวานวันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยบรรยากาศนะครับไปสับมา จากมอนเต้มอเตอร์โฮมวันนี้พามาดูแคมเปอร์แวนบ้างครับนะครับคันข้างหลังคุณเต้รุ่นอะไรครับคันนี้เป็นเบนซ์ T1 นะครับปีประมาณ1978ถึง80นะครับเป็นรหัส 814D เป็นตัว6ล้อสวยมากเลยครับสวยมากคันนี้แค่ทำมอนเต้แอบสูตเนี่ยก็ยุ่งมากแล้วนะ คุณเต้ยังมีเวลารับงานคัสตอมแบบนี้เหรอฮะเวลาเหลือกับสิ่งที่เรารักเสมอครับโปรเจกต์แบบนี้นะถามเผื่อคนที่สนใจอยากจะเอารถมาให้คุณเต้ทำแบบนี้รับทำไหมครับหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างก็ตอบว่ารับแต่ว่าบนเงื่อนไขที่ต้องโทรมาคุยกันเพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมทำได้กับบางอย่างที่ทำไม่ได้ด้วยเพราะว่าผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างคันนี้นี่ก็รวมยอดฝีมือก็หลายเรื่องหลายคนหลายคันอย่างตัวบอดี้ขออนุญาตชื่อหน่อยนะฮะก็อาจารย์โจทีเจกลาดนะฮะทำบอดี้ทำแบบงานพาร์ทชิ้นส่วนน่าจะรู้จักกันดีในวงการคนเล่นรถโบราณเล่นซุปเปอร์คาร์เล่นพอร์ชนะครับแล้วก็ส่วนช่วงล่างนะฮะนี่ก็อาจารย์โตชกพอยต์เป็นคนเซตช่วงล่างให้ซึ่งขับเนียนเลยคันนี้เพราะฉะนั้นคันนี้ที่ดูสวยและสมบูรณ์แบบนี้นะฮะต้องให้เครดิตหลายท่านเลยจากหลายๆยอดฝีมือมารวมกันเองใช่นะครับรวมถึงในส่วนของพื้นที่ภายในก็เป็นผลงานของคลาสสิกคาร์คาราวานคันนี้คุณเต้ทำเฉพาะภายในเท่านั้นเหรอฮะไม่ฮะมีภายนอกบางส่วนเช่นจากบอดี้ตรงเนี้ยปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นงานที่เป็นผนังรถปกติเราก็มาเจาะรูแล้วก็มีงานเคาะปะบางส่วนเพื่อจะเจาะตรงเนี้ยให้มันเป็นช่องแบบนี้ได้ครับปกติแล้วเนี่ยในรถอย่างมอนเต้หรืออะไรก็ตามเนี่ยผนังเขาเนี่ยจะเป็นไฟเบอร์มันก็แบนๆเนาะมันก็เจาะได้เลยทีนี้มันไม่แบนถ้ามองข้างๆนี้มันไม่แบนมันหยักมันก็เลยต้องมีงานเหล็กซึ่งเรามีทีมเหล็กของเราอยู่แล้วผมทำรถโบราณผมใช้เองอยู่แล้วก็มีทีมเหล็กทีมเคาะทีมสีมีห้องพ่นอยู่แล้วอย่างหน้าต่างบานนี้จากปกติก็เป็นบานปิดตายบานทึบเราก็ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปแล้วก็มาใส่หน้าต่างเบิ้ลเข้าไปอย่างเงี้ยช่องเดิมที่คุณเต้บอกเนี่ยมันเป็นช่องขนาดเท่านี้อยู่แล้วหรือเปล่าใช่เท่านี้อยู่แล้วเป็นกระจกบานทึบเฉยๆแต่เวลาเราทำรถเราก็ไม่อยากให้มันเสียรถนะเนาะไม่อยากไปเจาะอะไรเยอะแยะก็เจาะที่จำเป็นเรียกว่าบอดี้ตัวรถเนี่ยก็ยังเป็นบอดี้เดิมของรถรุ่นนี้ใช่ครับนะฮะแต่ด้านข้างที่เห็นเนี่ยที่ต้องมีการเจาะการใส่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคุณเต้มาทำให้ใช่เจาะเท่าที่จำเป็นด้านหน้าต่างช่องระบายความร้อนตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยช่องซ็อกเก็ตอินพุตของไฟฟ้าจ่ายน้ำอะไรประมาณนี้ข้างนู้นก็จะมีของครัวก็คืออุปกรณ์พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานคือเวลาผมทำรถไม่ว่าจะเป็นคันไหนเนี่ยจะมีอุปกรณ์มาตรฐานพวกนี้อยู่แล้วแค่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนใช้ยี่ห้ออะไรเฉยๆแต่ทุกคันจะมีประมาณเนี้ยเพื่อใช้งานแล้วมันสมูทรถสวยมากดูเพลินมากเลยคันนี้สวยเนียนมากคันนี้ชุดแต่งรอบคันกันชนไซส์เรียวอะไรเนี่ยพี่เจ้าของรถเขาทำมาอยู่แล้วใช่ฮะอาจารย์โจทำมาอยู่แล้วตอนแรกมาสภาพนี้เลยเหรอฮะไม่ก็มารถแบบเก่าๆนี่แหละฮะแล้วก็มาช่วยกันทำปรับนู่นนิดปรับนี่หน่อยไล่สเกลนู้นสเกลนี้ทำแหลกอะไรอย่างเงี้ยคือขั้นตอนการทำรถเนี่ยเราเริ่มจากเรามาคุยทิศทางกันก่อนเจ้าของชอบอะไรผมทำได้ประมาณไหนครับผมโอเคกับสิ่งที่เจ้าของชอบหรือเปล่าพอเราคุยได้เสร็จปุ๊บเราก็สรุปเป็นแบบ PD พอสรุปแบบกันได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาแบบนั้นอะไปลงบนสเกลตัวรถอีกทีนึงเราก็มาทำแบบจำลองโอเคเจาะตรงนี้นะแปะตรงนี้นะเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงนี้นะความสูงกว้างเท่านี้นะพอโอเคเสร็จปั๊บก็ลงมือเนี่ยคือขั้นตอนการทำรถคัสตอมทุกคันแบบนี้ยึดงานภายในเนี่ยเป็นหลักทุกอย่างเป็นหลักเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะต้องโยงไปถึงงานเครื่องยนต์งานเกียร์งานช่วงล่างเพราะว่าถ้าบอกว่ารถบ้านเนี่ยมันมีถังน้ำใต้ท้องอุปกรณ์ใต้ท้องถ้าเป็นรถทั่วไปมันไม่ต้องสนพวกนี้แต่พอรถพวกนี้มันไม่สนไม่ได้มันก็เลยก็ต้องคุยกันทุกคนเลยว่าใครจะทำอะไรไปตรงไหนใครจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยถังน้ำปกติเนี่ยผมอยู่ข้างนู้น
ครับผมก็ต้องย้ายมาข้างนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยข้างนู้นติดอื่นๆก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยฝั่งนี้เนี่ยฮะใต้นี้เนี่ยฮะก็จะเป็นตัวถังที่เราอันเนี้ยขึ้นโมใหม่ ให้มันเป็นทรงเดียวกันกับ ถ้าก้มไปมองนะฮะให้เป็นทรงเดียวแล้วมันดูกลมกลืนกับตัวรถมากที่สุดโอ้ทำโมให้เฉพาะคันนี้เลย ทำโมขึ้นมาเฉพาะคันนี้โอ้โหใส่ไว้ขนาดเท่าไหร่ครับมันจะมี3ใบนะฮะคันนี้มีถังน้ำดี140ลิตร1ใบถังน้ำเสีย80ลิตร2ใบเท่ามอนเต้เลยครับอ๋อเกรดแทงแบ็คแทงเหมือนกันมีระบบโอ้นี่ฟูลออปชั่นเลยนะฮะฟูลเหมือนกันคืออุปกรณ์อะไรที่มีในมอนเต้คันนี้มีเหมือนกันแค่ย่อลงมาอ๋อครับคันมันเล็กกว่าบานด้านข้างตรงนี้เปิดได้ใช่ไหมบานนี้เปิดได้เปิดให้ดูนี่ฮะก็จะเห็นถังแบบนี้ตัวนี้เอาไว้เซอร์วิสถังชุดนี้ครับเนี่ยโอ้โหนี่การขึ้นโมติดบันไดไฟฟ้าให้ด้วยใช่แล้ว2ข้างเลยใช่ไหมฮะข้างเดียวฮะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยสังเกตไหมฮะมันนี่ประตูขึ้นครับรถคันนี้เวลาขึ้นรถเนี่ยจริงๆตอนคุยกับพี่เจ้าของครั้งแรกเลยเราจอดตรงนี้ทำประตูแต่ผมมองว่าพอเจาะแล้วเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันทำลายบรรยากาศของความเป็นไทวันมันไปเพราะพอเจาะประตูรถบ้านปุ๊บมันจะดูแบบเหมือนไม่เข้าผมก็แนะนำว่าโอเคงั้นเราไม่เจาะเรามาทำกันแบบนี้ดีกว่าเรามายกเบาะหนีกันดีกว่าแล้วก็ทำกลไกกระดกเบาะเนี่ยให้หลบหน้าไปแล้วก็เดินขึ้นไปมันอาจจะขึ้นไม่สะดวกเหมือนรถบ้านปกติแต่ผมมองว่าอย่างน้อยมันทำให้ฟีลลิ่งของตัวรถยังอยู่มันเป็นการบาลานซ์กันใช่บาลานซ์ระหว่างการรักษานะทรงรถไว้ใช่แล้วความสะดวกในการใช้งานใช่ในอารมณ์ของรถบ้านครับเพราะครั้นี้มันคืองานสะสมมันเป็นงานที่แบบใช้จริงได้นะครับแต่เราคอนเซปต์คือเราทำแล้วเก็บสะสมแล้วชิ้นส่วนทุกชิ้นที่ตัดออกไปผมไม่ได้ตัดด้วยความร้อนครับใช้เลื่อยตัดเพราะฉะนั้นจะทำกลับชิ้นส่วนนั้นยังอยู่เนี่ยรูเล็กรูน้อยเนี่ยอยู่หมดอย่างรูพวกนี้รูนี้ก็จะเป็นตัวที่จ่ายน้ำล้างแม่ล้างมือข้างรถซึ่งก็เป็นปกติเดมอนเต้ก็มีหรือรูนี้ตัวเติมน้ำเข้ารถเป็นวาล์วสับ3ทางก็เหมือนกันหรือตัวรูนี้ที่เป็นครัวสไลด์ก็มีเหมือนกันโอ้โหมีครัวสไลด์ด้วยนะมีครัวสไลด์ด้วยโอ้โหมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีเพราะว่าพื้นที่เนี่ยพอมันได้แบ่งสัดส่วนแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้แบบเหมือนเราสมองเราก็ไม่โล่งดีเนาะรู้สึกได้คิดได้ทำอะไรไปผมแบบนี้จะเรียกว่าแคมเปอร์แวนเนี่ยคงธรรมดาไปให้คำจำกัดความได้เลยว่าเป็นมอเตอร์โฮมมันคือมอเตอร์โฮมที่เหนือแคมเปอร์แวนไปขั้นหนึ่งอะไม่รู้ว่าเรียกอะไรเหมือนกันเป็นมอเตอร์โฮมที่อยู่บนตัวรถแวนใช่นะฮะเพราะว่าฟังก์ชันครบมากใช่ด้านหลังนี่ก็จะเป็นถังที่เก็บถังน้ำแข็งตู้แช่แล้วก็ตรงด้านท้ายเนี่ยเป็นปลั๊กที่เห็นเป็นปลั๊กเนี่ยอันนี้คือเป็นปลั๊กเอาไว้จ่ายไฟออกเป็นจ่ายไฟ12โวลต์เอาไว้ต่อพ่วงลากนู่นนี่นั่นไปปลั๊กฝั่งนี้จะเป็นปลั๊กจ่ายไฟให้ชุดนี้ตู้เย็นตู้แช่แล้วก็เวลาใช้เราก็เสียบแล้วก็มาเสียบกับตัวตู้แช่เราโอ้โหเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูกันหน่อยซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แน่นอนฮะมันคือการต้องมาคุยกันว่าอยากจะเอาอะไรไปบ้างอยากจะใช้อะไรบ้างเนี่ยพวกกรอนที่สับอันนี้ก็กรอนเดิมนะครับพวกนี้ก็พยายามจะรักษาความเดิมมันไว้เวลาสับกันเลยเขาเรียกกันเลยจริงๆมันใส่อุปกรณ์ที่เป็นปัจจุบันก็ได้ไม่ต้องมาสับก็ได้แต่ผมดูว่ามันคลาสสิกดีเนี่ยพยายามจะเก็บให้มันเดิมไว้แล้วก็ใช้ทุกอนูของมันอย่างมีคุณค่าอันนี้มีเบ้าอยู่หน่อยก็เอาใส่หน่อยก็ได้วะแล้วเดิมตรงนี้เขามีแผงปิดไหมฮะมีฮะจะเป็นแผงก็จะมีเท่านี้แหละข้างบนเนี่ยไม่มีแค่ตรงนี้เป็นแผงกระดาษเรียกกระดาษอัดซึ่งเรามองว่ากระดาษอัดมันไม่ทนอยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเรามองว่ามันจะใส่แบบอุปกรณ์เล็กน้อยได้ก็ทำเป็นฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเพราะมีเบ้าอยู่แล้วครับอันนี้ก็จะเป็น2ชั้นโอ้โหคันนี้เห็นอย่างนี้นี่5ที่นอนนะโอ้โหอาจจะมองแล้วตรงนี้1 2ข้างหน้า3 4หน้าตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูข้างในเปิดท้ายมาเนี่ยเห็นที่นอนเลยเต็มเลยนะเป็นที่นอน2ชั้นที่ดูขนาดไม่ได้เล็กเลยนะไม่ได้อึดอัดเลยนะฮะใช่เพราะว่าไซส์ที่ทำเนี่ยคือไซส์ที่ให้ผู้ใหญ่นอนกว้างเท่าไหร่ครับความกว้างนี่1.85 เมตรครับโอ้โห
ผู้ใหญ่นอนได้เลย ผู้ใหญ่นอนได้เลยนอนได้เลย แต่ก็อาจจะไม่ได้สบายมากแต่นอนได้แหละเมาๆก็คงหลับได้อยู่ โอ้โหครับวัสดุเป็นอะไรครับเป็นเหมือนเดิมครับตัวนี้เป็นวัสดุเดียวกันกับที่ใช้ในมอนเต้โอ้เหมือนที่ใช้ในมอนเต้เลยล่ะใช่เหมือนกันโอ้โหนี่วัสดุอย่างดีเลยนะฮะใช่ฮะคือไม่ว่ารถคันไหนอ่ะไม่ว่าเอารถอะไรมาทำอ่ะคือผมจะพยายามไม่ลดเกรดไม่ลดเกรดอุปกรณ์ไม่ลดเกรดวัสดุคือถ้าจำเป็นต้องลดเกรดนั่นหมายความว่าคือก็ต้องมาคุยกันว่ามันลดเป็นอันนี้เพราะอันนี้มีเหตุผลของมันโอ้โหชอบมากรู้สึกรถคันใหญ่มากเลยจำได้ว่า2 ปีที่แล้วถ่ายเบนซ์ทีหนึ่งไปคันหนึ่งคันไม่น่าใหญ่เท่านี้นะมันมีรุ่นย่อยไหมครับรุ่นเล็กที่หนึ่งมีรุ่นเล็กคือคันนี้มันเป็น6 ล้ออ๋อใช่อ๋อคันนี้เป็น6 ล้อนะครับใช่ผมว่าทำไมรู้สึกว่าคันใหญ่จังล้อสวยมากครับล้อนี่พี่เจ้าของรถเขาเป็นคนจัดการใช่ไหมใช่ฮะคือคอนเซปต์เดียวกันทำรถละเอียดอย่างนี้ทำรถแล้วสนุกกันทั้งคู่มีออนนิ่งด้านท้ายด้วยมีออนนิ่งท้ายนะฮะอันนี้เป็นตัวสั้นเป็นสำหรับใส่ท้ายโดยเฉพาะแหละขนาดมันพอดีกับตัวรถเลยละพอดีฮะเราก็สั่งไซส์ได้ฮะเราจะใช้ไซส์ไหนขนาดออนนิ่งก็อยู่ประมาณ1.80 ปลาย88อะไรเงี้ยมีทั้งด้านข้างและด้านท้ายด้านข้างก็เป็นไซส์2 เมตรกว่าครับก็จะแบบดูแบบพอดีที่เจ้าของรถคือเจ้าของ TJ Garage ใช่ฮะจันโจตอนมาทำเนี่ยสิ่งเดียวที่คำแรกที่พูดเลยคือเต้ทำเลยเต้ว่าดีพี่ว่าดีด้วยมันเลยเป็นการทำที่เรารู้สึกแบบมันได้ใส่ในสิ่งที่เราอยากใส่แล้วก็พอใส่ไปปุ๊บก็เอาไอเดียเขาอะไรสิ่งที่เขาชอบความเป็นเขามาผสมมันก็ทำง่ายคันนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับโหร่วมปีรายละเอียดเยอะจริงๆทำไปปรับไปนู่นนี่นั่นอย่างแผงประตูเนี้ยจากเมื่อก่อนเนี้ยเดิมๆเนี่ยเขาเป็นกระดาษอัดครับอันเนี้ยก็จะเป็นไฟเบอร์ชีทเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่แบบนี้แหละไม่ไปไหนแล้วไม่เปื่อยไม่โดนอะไรเหมือนแบบพวกกระดาษอัดละแต่ยังได้ฟีลเหมือนแผงเดิมใช่เพราะยังมีความบางความอะไรให้ดูบางๆเป็นแบนเหมือนเดิมอันนี้ก็เจาะใส่ที่เก็บรองเท้าครับใช้ตรงหน่อยมีพื้นที่เหลือชอบโครงเบาะตัวนี้มากคือโครงเดิมเลยหรือเปล่าฮะโครงสร้างเดิมที่มาทำกลไกพับใหม่ออกกลไกตัวใหม่กลไกพับตัวนี้ใหม่สร้างขึ้นใหม่แต่โครงสร้างในเดิมนี่แหละเบาะเบอร์เป็นหัวอย่างเงี้ยเดิมๆมันนี่แหละครับเดี๋ยวคุณเต้ขึ้นก่อนแนะนำตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยครับคุณเต้ทำอะไรให้บ้างครับคือถ้าเข้ามาในนี้นะฮะคือเข้ามาในนี้เนี่ยถ้าสังเกตบนเนี้ยมันดูแปลกๆมันดูฝ้าแปลกๆที่ผมบอกว่า5 ที่นอนเนี่ยมันคืออย่างนี้มันคือกดลงมาอย่างนี้เป็นลิฟต์เบสกดลงมาเนี่ยตรงเนี้ยผู้ใหญ่ก็ปีนไปนอนได้เพราะมันคือไซส์เดียวข้างหลังอย่างเงี้ยก็ปีนไปนอนแล้วข้างหน้าเนี่ยก็จะมีม่านดึงออกมาปิดได้มันเป็นตัวคานหรือเป็นขายังไงฮะมันยึดยังไงครับรับน้ำหนักยังไงครับมันจะมีโรลเลอร์เกาะตรงนี้2 ข้างท้ายนี่ฮะมีแขนตรงนี้ที่เป็นเส้นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีเบลต์หิ้วอยู่4 เส้นซึ่งจริงๆอันนี้มันคือกลไกลิฟต์เบสของรถบ้านโดยเฉพาะแหละแต่ว่าที่มันดูแบบพอดิบพอดีเนี่ยมันคือการเอามาย่อเอามาตัดย่อให้มันเข้าพอดีกับตรงเนี้ยชุดเตียงเนี่ยเป็นชุดเดียวกับรถพี่เต๋อหรือเปล่าฮะถูกต้องแต่เราสั่งขนาดมาอย่างนั้นแหละมาคัสตอมเองมาคัสตอมต่อขนาดมาย่นเข้าย่นทุกด้านเข้าเพื่อให้มันพอดีตรงเนี้ยเพื่อให้เป็น5 ที่นอนให้ได้วันนี้แสดงว่าตัดไปเยอะเหมือนกันนะฮะก็ตัดไปค่อนนึงนี่นะฮะตอนแรกผมคิดว่าเป็นแผงเพดานธรรมดาอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือทำสำหรับให้มันเป็นเตียงด้วยเพราะว่าตรงนี้พื้นที่มันเหลือเพราะว่าคนขับเองเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เหลือเฟือนะฮะครับมันก็ไม่รู้จะใช้อะไรก็ใส่เตียงไปดีกว่าแต่ไอ้คันแบบจะใส่ให้มันล็อกอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ไม่ได้มันก็เลยต้องเนี่ยทำเป็นลิฟต์เบสด้านหน้าที่บอกก็จะเป็นม่านแบบนี้ซึ่งม่านอันเนี้ยม่านเดิมนะม่านเดิมติดรถนะอันนี้ออริจินอลนะอออริจินอลยันผ้าเลยนะคันนี้ที่ผมไม่ทำอะไรมันเขามีม่านแบบนี้ให้ด้วยนะใช่เนี่ยมาสภาพดีมากใช่เขามีรางด้วยนะฮะใช่มีรางที่เสาตรงเสา A เนี่ยนะฮะเสานี่มีรางมาฟังก์ชันเดิมของเขาใช่นี่คือฟังก์ชันเดิมซึ่งผมมองว่ามันน่าเก็บไว้ไม่อยากไปแตะมันถึงมีพื้นที่นอนนะแต่ระยะเฮดรูมยังเหลือพอสมควรใช่เพราะตรงนี้มันสูงนะครับรบกวนคุณเต้กางพับเบาะลงให้ดูอีกสักทีได้ไหมฮะอันนี้
อ้ดูไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะ ไม่ต้องมันมีสปริงของมันแค่นี้ง่ายๆแต่คือถามว่าเกะกะไหมก็ต้องตอบว่าเกะกะ ครับ มันขึ้นไม่ได้โล่งไม่ได้สบายเหมือนรถปกติ โอ้ยผมยอมได้ เออ ผมว่า เจ้าของรถหลายๆคนยอมได้ดู อ่า ทางขึ้นไม่ได้แคบเลยนะฮะ อ่า นี่นะครับ ก็ต้องขึ้นมาแล้วก็แบบเบี่ยงตัวนิดนึง เบี่ยงตัวนิดนึง แต่ทุกฟังก์ชันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ด้านในครับ เข้ามาด้านในตรงที่เป็นโซฟาแบบเนี้ยปกติก็นั่งกัน2คนแบบนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมสไลด์มาอันนี้ก็เป็นที่นอนอันนี้ ตรงนี้ได้อีก ก็นี้ได้อีก2หลัง2นี่2บน1พื้นที่ภายในนะฮะเอาด้านหลังคนขับไปเนี่ย ครับ ยาวประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าเปิดเป็นนับตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ2เมตรกว่า2เมตร50ซึ่งมันก็ถ้าถามว่าเทียบกับมอเตอร์โฮมจริงๆก็สั้นกว่าเยอะแหละ ครับ แต่ก็เนี่ยจัดสรรให้มันแบบพอดีได้ แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำที่มันก็ไม่แยกส่วนส่วนแห้งก็ต้องยอม โอ้โหแค่นี้ก็สะดวกมากเลยครับ แต่ก็ยังเข้าได้ปกตินะ เคาน์เตอร์เตรียมอาหารครับ มาดูข้างในตัวข้างในเนี่ยมันจะเป็นเคาน์เตอร์ที่มีชุดแก๊สอยู่ด้วยในตัวนะฮะคันนี้เนี่ยความต้องการเจ้าของคืออยากทำอาหารเบาๆในรถด้วยเราก็เลยใส่หน้าต่างตรงเนี้ยมาให้ด้วยเพื่อที่จะเวลาทำอาหารเนี่ยมันก็จะได้ระบายออกทางนี้ได้เป็นเตาแก๊สของโดเมติกนะแล้วก็จะมีอ่างล้างจานเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โหดูจริงจังเหมือนกันนะฮะ จริงจังแต่ทำอาหารแบบได้จริงนะทำได้จริงนะแต่ว่าถามว่าไม่ค่อยแนะนำหรอกนะเรื่องกลิ่นอาหารเรื่องอะไรมันก็จะอบอวนฟุ้งอยู่ในเนี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องทำเนี่ยก็ทำได้อยู่ เป็นชุดเตากับชุดอ่างที่ขนาดเหมาะกับรถแบบนี้มากเลยนะ ใช่คือผลิตภัณฑ์ของรถบ้านเนี่ยเขาจะมีขนาดให้เลือก ครับ มีหลายยี่ห้อคือถ้าบอกว่ารถคันใหญ่ๆมันก็จะมีใหญ่กว่านี้อีกนะอีกหลายไซส์เล็กกว่านี้ก็มีแต่ขนาดเนี้ยแบบเราก็สั่งมาให้มันแบบพอดีกับงานเราอ่ะถ้ามีเวลาเราก็สั่งมาให้มันพอดีไม่ต้องแปลงตัวตู้เย็นก็เหมือนกัน โอ้ตู้เย็นนี่ก็ ใช่ หลังใหญ่ๆเลยนะฮะ ใช่ที่เมื่อกี้ผมบอกพี่ไก่บอกว่าเวลาเขียนแบบจำได้ปะที่ผมพูดอะ ครับ คือถ้าเกิดว่าเราเปิดถ้าผนังนี้เนี่ยถ้าผมออกสมมุติปกติในแบบเนี้ยมันจะอยู่ประมาณอย่างนี้ทำไมผมต้องโค้งรู้ไหมถ้าผมไม่โค้งนะไอเนี่ยมันติดผมต้องโค้งหลบเนี่ยเพื่อที่จะเปิดตู้เย็นได้90องศาอย่างเงี้ยตรงไหนที่มันจะเก็บได้ตรงไหนที่มันจะพอจะมีช่องได้ก็จับยัดมันหมดนะฮะชุดไฟฟ้าคันนี้ก็ซ่อนอยู่นี่ชุดไฟก็เป็นชุดเดียวกันกับมันเต้ โอ้โหระบบไฟเหมือนยกเอาของมันเต้มาเลยนะ ยกมาเลยฮะเพราะว่าชุดนี้คือผมเป็นชุดที่ผมว่าผมใช้แล้วผมโอเคกับมันอ่ะมันก็วัดได้ละเอียดแล้วก็จบที่ตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นส่วนห้องน้ำทั้งหมดเลยเนี่ยยาวเท่านี้ห้องน้ำทั้งหมดเลย เท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ฮะ ห้องน้ำนี่ประมาณเมตร40ความ หน้ากว้าง ใช่ความลึกก็อยู่ประมาณ75-80ตัวเนี้ย โอ้โหจริงๆ ถ้าบอกว่าเมตร40เนี่ยจะแบ่งโซนก็น่าจะแบ่งได้นะฮะเนี่ย มันติดซุ้มล้อ อ๋อ ถ้ามันเห็นห้องน้ำจะเห็นว่า ครับ มันแบ่งไม่ได้เพราะมันมีซุ้มล้อและคันนี้มัน6ล้อมันยิ่งเข้าบันไดเข้ามาเยอะไง อ๋อครับถ้าไม่ติดซุ้มล้อนี่แบ่งได้เลย ตอนแรกนะฮะตั้งใจมาเลยว่าวันนี้ได้มาถ่ายแคมเปอร์แวนกับคุณเต้นะเป็นงานคัสตอม ครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกใหม่นะฮะเป็นการมาถ่ายมอเตอร์โฮมที่อยู่บนพื้นฐานของรถแวน ใช่ นะเป็นมอเตอร์โฮมจริงๆเลย มันต้องคงจริง นะฮะนอกจากวัสดุอุปกรณ์เลเยอร์ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่เป็นมอเตอร์โฮมแบบ full option ครับ นะฮะในเรื่องของทะเบียนก็ถูกต้องด้วย ถูกต้องใช่ นะฮะคันนี้จดทะเบียนเป็นอะไรฮะ คันนี้จดทะเบียนเป็นรถบรรทุกส่วนบุคคลวงเล็บเฉพาะกิจมอเตอร์โฮมเป็นป้ายใหญ่สังเกตไหมครับป้ายทะเบียนเนี่ยมันไม่ได้เป็นป้ายเล็ก อ๋อ เพราะคันนี้เงื่อนไขก็คือเขามี6ล้อ รถบรรทุกส่วนบุคคล วงเล็บมอเตอร์โฮม คันนี้ทำประมาณเท่าไหร่ฮะงบประมาณที่ใช้ในการทำ ก็2ล้านมีทอน เฉพาะงานในส่วนของคุณเต้ใช่ไหม ใช่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจลองติดต่อดูวันนี้ขอบคุณคุณเต้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ